สายโหดตอนไม้ตอนไปทำบอนไซครับพี่น้องก็ทดลองทดสอบครับกิ่งมันใหญ่ก็ขี้เกียจใช้มีดฟันนะครับใช้เลื่อยก็เลยดูดิได้ไปทำเองมีลูกศิษย์อยู่1 คนฮะพี่ชายมีลูกศิษย์อยู่1 คนลูกศิษย์อะไรลูกศิษย์เลี้ยงวัวนี่ไปถ่ายรูปลูกศิษย์เดี๋ยวเขาก็หากันคิดขูดน้ำเลี้ยงครับจริงไม่ต้องขูดก็ได้มั้งเพราะผมเดี๋ยวว่าพอวันไส้แล้วพอไปลง YouTube มีผู้ให้กำลังใจ1 คนให้คนก็คิดกำลังใจดีๆหน่อยไม่ได้เหรอคุณแม่เขาบอกอันนี้กำลังยุ่งเรื่องบ้านซื้อที่ออกไปโอ้ฟาดพวกมึงเลยเท่ไม่ได้เยอะแยะเละไปหน่อยโอ้ไม่อยากจะว่าจริงมันต้องเป็นดินเหนียวนะสายมัวดินมันต้องไม่แฉะนะครับมันต้องปั้นได้นี่ก็เลยเดี๋ยวเวลา
ดินจอมปลวกผสมขุยมะพร้าว ไม่ใช่ตากผ้าใส่เลยหลังบ้านเลย สั้นไปอีก สายทอนสายมั่วครับสายมั่วตอนมะขามสำเร็จมาแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีดินมันเละไปหน่อยม่วงเฮ้ยสำเร็จครับปอทะเลบ้า